เพื่อนๆครับมาเที่ยวชิมอาหารทะเลกันครับชาญซีฟู้ดกาญจนาภิเษกนี่ครับยำซีฟู้ดกุ้งตัวเป้งๆเลยนะครับครับเพื่อนๆตามด้วยข้าวผัดทะเลครับสุดยอดพร้อมพริกน้ำปลาและตามด้วยทอดมันกุ้งครับเพื่อนๆมาทานกันให้อร่อยเลยครับพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยนี่นะครับเราเริ่มลองลิ้มชิมรสจากยำทะเลครับข้าวผัดทะเลทอดมันกุ้งสุกสดชื่นครับทุกท่าน